มัยนี้ใครๆก็ห่วงเรื่องความสวยความงามจะดีไหมคะถ้าเราจะสวยหล่อดูดีจากภายในและทำให้เราอายุยืนอย่างมีคุณภาพ Anti Aging คือคำตอบค่ะเพราะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการสุขใจใกล้หมอกับช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับหมอแอมค่ะสวัสดีครับผมนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณผมเชี่ยวชาญในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพโดยส่วนตัวหมอจบจากศรีราชนะครับมหาลัยมหิดลแล้วก็ไปเรียนศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในสาขา Anti Aging หรือบางคนเรียก Anti Aging นะครับ and Regenerative Medicineจริงๆศาสตร์นี้เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างใหม่นะครับบ้านเราอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหรือแพทย์บางคนที่จบมานานแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่เคยได้ยินศาสตร์แบบนี้บ้านเราเนี่ยหรือว่าแพทย์ที่จบในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถูกสอนให้รักษาโรคภัยไข้เจ็บเมื่อคนไข้คนนั้นป่วยแล้วนะครับเขาเรียกการรักษาแบบพาสซีฟหรือว่าการรักษาแบบตั้งรับซึ่งก็เป็นประเพณีหรือว่าเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยมาช้านานว่าบางครั้งเนี่ยประชาชนป่วยไม่เยอะก็จะไปซื้อยากินเองไปดูแลร่างกายตัวเองแต่ในเมืองนอกเองเนี่ยหรือว่าในประเทศที่เขาพัฒนาไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีการรักษาทางการแพทย์ที่พัฒนามากขึ้นบนการพัฒนามากขึ้นนี้เนี่ยเราเลยเรียกศาสตร์เนี้ยว่า preventive medicine นั้นคำว่า anti aging หรือ anti aging เนี่ยคนได้ยินเบื้องต้นเนี่ยนึกว่าเรารักษาหรือเราดูแลเรื่องผิวหนังดูแลเรื่องสุขภาพผิวเพื่อความสวยความงามซึ่งจริงไม่ใช่นะครับอันนั้นคือแผนกผิวหนังนะหมอทางด้านนั้นก็เรียกหมอตัดจวิทยาหรือหมอผิวหนังหมอทางด้านนี้จริงๆในเมืองนอกเนี่ยเขาเรียกว่าหมอ preventive medicine หรือหมอ wellness หรือหมอดูแลสุขภาพความแตกต่างคืออะไรคร่าวๆให้ฟังเข้าใจง่ายคือสมมุตินะเราไปตรวจร่างกายประจำปีทุกปีนะทุกๆคนเวลาไปตรวจเนี่ยเพราะทุกคนรักสุขภาพเวลาเราไปตรวจร่างกายเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผลส่วนใหญ่ออกมาคล้ายๆกันคือดูเบาหวานดูความดันดูไขมันดูตับดูไตถ้าไม่มีอะไรปกติดีก็กลับบ้านได้อันนี้เขาเรียกการตรวจร่างกายเพื่อหาดูว่าป่วยเป็นโรคอะไรหรือยังถ้ายังไม่มีก็ไม่เจอถ้าบางทีมีเยอะถึงจะเริ่มเจอถึงจะเริ่มรักษาด้วยการกินยานะครับ Anti Aging ก็คือการที่เรามีพัฒนาการในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือวิทยาการมากขึ้นนะเครื่องมือพวกนี้คิดภาพง่ายๆเหมือนกับเราสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นแว่นขยายอันใหญ่ๆมากขึ้นแว่นขยายอันนี้เนี่ยก็สามารถลงไปดูเลือดเราได้ลึกกว่าเดิมเวลาเราลงไปดูได้ลึกกว่าเดิมเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่เริ่มต้นก่อนที่เราจะป่วยหมอพูดทุกครั้งนะครับเวลาคุยกับคนไข้เวลาคุยกับนักเรียนนักศึกษาเวลาเราสอนการศึกษาทางด้านนี้เนี่ยว่าร่างกายมนุษย์เปรียบเสมือนรถยนต์นะถ้าเราใช้ชีวิตไปหรือเราขับไปจนร่างกายเราพังก็เหมือนเราปล่อยให้รถเราพังเราก็มาซ่อมเวลาเราซ่อมเสร็จเนี่ยร่างกายมนุษย์เนี่ยยากกว่าหรือไม่เหมือนกับรถยนต์ยังไงไม่เหมือนตรงที่1ร่างกายมนุษย์เราไม่มีอะไร2เปลี่ยนอะไรไปก็ไม่เหมือนเดิม3เวลาพังแล้วซ่อมยากนะครับการดูแลสุขภาพร่างกายแบบ Anti Aging ก็คือการดูแลก่อนเราจะป่วยคอนเซปต์พื้นฐานของสมาคมหมอที่อเมริกานี้เนี่ยหมอทุกคนที่จบจากเขาเรียก American Academy of Anti-Aging Medicine and Regenerative Medicine ก็คือการดูแลฟื้นฟูสุขภาพก่อนเราจะป่วยเนี่ยคอนเซปต์คือไม่ใช่ให้มนุษย์ทุกคนอายุยืนยาวอย่างเดียวนะครับอายุยืนยาวแล้วนอนอยู่บนเตียงบ้างนั่งอยู่บนรถเข็นบ้างเป็นอัมพาตบ้างเป็นอัมพฤกษ์บ้างช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บ้างเนี่ยเข้าใจว่าคงไม่มีใครอยากจะเป็นแบบนั้นการมีชีวิตยืนยาวเนี่ยต้องวงเล็บว่าเต็มไปด้วยคุณภาพด้วยเต็มไปด้วยคุณภาพคืออายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ช่วยเหลือตัวเองได้เดินเหินได้กินอาหารได้อาบน้ำได้นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะใช้นะครับในการที่เป็นทฤษฎีเริ่มต้นสำหรับการช่วยเหลือคนไข้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญที่ Anti Aging ก็คือการลงมาดูร่างกายหรือการเอารถไปเช็คระยะทุกๆ10,000 กิโลดูซิว่าในช่วงนั้นเราขาดแคลนอะไรไปบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้พูดง่ายๆก็คือการตรวจร่างกายประจำปีแบบละเอียดมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ Anti Aging หรือ Wellness ในเมืองนอกเนี่ยก็คือ Executive Check-up หรือการตรวจร่างกายดูทุกอย่างให้ลึกขึ้นเราจะได้เห็นหรือเราจะได้
ดูหรือแพทย์ที่รักษาเนี่ยจะได้สะกิดเตือนเราได้ก่อนที่เราจะป่วยนะครับนี่คือพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับการดูแลเกี่ยวกับเรื่อง anti aging ที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับข้างนอกใช่ไหมจริงๆเป็นเรื่องความสวยความงามนะครับแต่มาจากข้างในเลือดก็คือทำเลือดเราทำร่างกายเราข้างในเนี่ยให้ประสิทธิภาพร่างกายดีขึ้นมากกว่าเดิมคนไข้หลายๆคนนะครับก็จะรอจนตัวเองไม่สบายหรือบางคนเนี่ยก็จะไปพบแพทย์นะครับเราเจอได้บ่อยครั้งเหลือเกินในชีวิตสังคมคนเมืองในปัจจุบันนี้เนี่ยว่าเราไปพบคุณหมอนะครับตรวจร่างกายประจำปีเพราะเรามีความห่วงใยสุขภาพนะผลที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คอเลสเตอรอลสูงนะบางคนก็ไตรกลีเซอไรด์สูงบางคนก็น้ำตาลสูงนะสิ่งที่ทุกคนทำก็คือว่าคุณหมอครับคอเลสเตอรอลผมสูงนะครับคุณหมอก็จะให้ยากลับไปกินนะก็เป็นยาลดไขมันยาลดไตรกลีเซอไรด์ยาลดคอเลสเตอรอลพอกลับไปปุ๊บเนี่ยหลายๆคนเชื่อว่าก็จะยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับการไม่ได้ปรับเปลี่ยนก็กินยาไขมัน1 เม็ดรับมาก็ยังไปกินโต๊ะจีนอยู่ยังไปกินเป็ดปักกิ่งอยู่กินหมูหันอยู่ออกกำลังก็ไม่ค่อยมีเวลาออกได้น้อยเหลือเกินผ่านไป3 เดือนคอเลสเตอรอลก็ยังขึ้นไปอีกอย่างนี้ก็ได้ยาอีกเม็ดหนึ่งการรักษาแบบนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นข้อดีกับคนไข้แต่จริงๆแล้วในระยะยาวไม่ดีนะครับคิดง่ายๆเนาะมันต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนแนวทางในอเมริกาเองหรือในประเทศยุโรปเองเนี่ยเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางฝั่งนี้มากขึ้นเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยคนมีภาวะโรคอ้วนมากเหลือเกินการรักษาแบบ preventive medicine เนี่ยคือการลงไปนั่งคุยกับคนไข้เยอะขึ้นนะครับแนวทางคนไข้ที่มารักษาเนี่ยเราจะไม่สปอยนะเขาเรียกคือเราจะไม่ตามใจคนไข้นะครับเช่นคอเลสเตอรอลสูง300 400เอายาไปเพิ่ม1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราจะไม่เริ่มต้นโดยการให้ยาเราจะเริ่มต้นโดยการมาเล่าให้ฟังว่าอาหารการกินประเภทไหนที่คนไข้ไม่ควรกินอาหารการกินประเภทไหนที่คนไข้ควรหลีกเลี่ยงงั้นการแพทย์แบบนี้เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยสปอยคนไข้นะครับเพราะเป็นการรักษาที่แต่ต้นเหตุความหมายคือหมอเนี่ยเปรียบเสมือนโค้ชคนไข้เปรียบเสมือนนักกีฬาหมอไม่สามารถลงไปแข่งแทนได้นะดังเช่นทุกอย่างที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยเราต้องคำนึงถึงสุขภาพตัวเองก่อนนะครับหมอจะเป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการฝึกแนวทางในการใช้ชีวิตให้ถูกต้องเพื่อมีประสิทธิภาพร่างกายที่สูงที่สุดมีการช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดยาวนานที่สุดหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า quality of life หรือคุณภาพชีวิตนะครับสูงที่สุดและนี่คือสิ่งสำคัญที่เราเนี่ยที่แผนกนี้หรือว่าแนวทางในการรักษาการแพทย์แบบ wellness นี้เนี่ยเปรียบเสมือนคนที่มาเป็นผู้ช่วยนะครับทีมแพทย์เองจะเป็นผู้ช่วยในการดีไซน์ในการออกแบบในการบอกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับร่างกายตัวคุณข้างในลึกๆว่าเราเริ่มต้นจะต้องดูแลตรงไหนเป็นพิเศษตรงไหนคือจุดอ่อนตรงไหนคือจุดบกพร่องเมื่อเรารู้ว่าตรงไหนคือจุดบกพร่องแล้วเนี่ยเราจะสามารถช่วยตัวเองในการป้องกันพร้อมกับมีแนวทางในการรักษาจุดอ่อนนั้นๆให้แข็งแรงขึ้นเพื่อทำให้สุขภาพเรายืนยาวแบบมีคุณภาพที่สุดหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า optimum health คือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปบ้านเราเรียกทางสายกลางที่สุดนะครับนี่คือการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าเราต้องทำทุกอย่างอยู่ในความพอดีตอนนี้พอจะเข้าใจความหมายของ anti aging เวชศาสตร์ชะลอวัยกันแล้วใช่ไหมคะซึ่งเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะคราวหน้าหมอแอมจะมาให้ความรู้ชะลอวัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรต้องติดตามกันสัปดาห์หน้าค่ะบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวของสุขภาพในช่องปากโดยเฉพาะฟันที่สำคัญนะคะหากใครก็ตามสุดสวยสุดหล่อแต่มีกลิ่นปากเนี่ยจบค่ะพี่จบแน่นอนจบเหด้วยเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้นะคะในขณะเดียวกันค่ะวันนี้เราก็ได้ดูแลเรื่องของความสวยความงามควบคู่กันไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสวยเพอร์เฟกต์เลยค่ะดูรายการสุขใจใกล้หมอวันนี้ค่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะสามารถฝากคำถามไว้ได้ที่
Facebook สุขใจใกล้หมอค่ะ ถ้าคำถามไหนส่วนตัวนะคะ ก็อินบ็อกซ์มาได้ค่ะ เรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขามาตอบคำถามให้กับคุณค่ะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับสุขใจใกล้หมอ สัปดาห์หน้ายังคงอยู่กับทันตแพทย์คนสวย ใครที่มีปัญหาเรื่องของฟันอย่างหนักจนถึงขั้นต้องใส่ฟันปลอมทำรากฟันเทียมห้ามพลาดค่ะ ว่ามนุษย์เราอยากจะอยู่ยืนยาวนับพันปีนะหรือสิ่งที่เราได้ยินบ่อยๆ คือยาที่ทำให้มนุษย์เป็นอมตะ ยาอายุวัฒนะ สิ่งเหล่านี้